ความลับของการจัดบ้านคือยัดเอาไว้อยู่หลังตู้นะคะพวกกาแฟเก็บถุงขยะแล้วเก็บจานทุกซอกทุกมุมแปะพิกัดของน่ารักเก็บทีเดียวตอนทำงานเสร็จแล้วใครกินข้าวแล้วไม่ยอมเก็บชามนุ่มอะเราดับไฟหรือยังเป็นอะไรที่เราชอบมากอิเล็กเคขะมากนะกองดองใช่ก็ทำได้นี่หว่าค่ะสุดจะภูมิใจบรูชฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนไม่น่าเชื่อว่าเราจะอยู่บ้านนี้มาครบ2 ปีพอดีเลยนะคะเวลาผ่านไปเร็วมากๆวันนี้เราก็เลยจะมาทำโฮมทัวร์กันหน่อยครับตื่นเต้นคือหลายคนน่าจะเห็นบ้านเราบ่อยแล้วนะคะจากบล็อกอะไรต่างๆแต่ว่าวันนี้จะมาเจาะลึกแบบทุกซอกทุกมุมแล้วก็แปะพิกัดของน่ารักเทคนิคการแต่งบ้านอะไรต่างๆให้ทุกคนด้วยนะคะซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้าน3 ชั้นครึ่งแล้วก็จุดเด่นหรือว่าซิกเนเจอร์ของบ้านหลังนี้เลยคือเขาโถงสูงแล้วก็มีชั้นลอยนะคะตลอดชีวิตที่เกิดมาในวัย26 ปีเนี่ยเป็นที่พักอาศัยเป็นตัวตนของเรามากที่สุดจริงๆเดี๋ยวเราจะมาดูทัวร์กันแต่ละมุมเลยนะคะถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนเข้าบ้านมาปุ๊บมุมแรกที่จะเจอเลยนะคะก็คือมุมทีวีสุดนุ่มฟูของเรานั่นเองนะเราเป็นคนที่ชอบแบบว่าเปิดทีวีให้เป็นจอแบ็คกราวด์มิวสิกนะคะเพราะว่ามันจะมีฉากน่ารักที่มันจะเปลี่ยนไปตามมูดแอนโทนของแต่ละวันได้อย่างวันนี้ก็คือรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในสวนสาธารณะนะคะทีวีนี้เป็นของแบรนด์ซัมซุงนะคะนัดจำไซส์ไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวนัดจะขึ้นไว้ให้เพราะว่ามันใหญ่สะใจมากแล้วรู้สึกว่าไซส์เนี้ยมันเป็นไซส์ที่พอดีกับการที่เรานั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ดูหนังฟังเพลงต่างๆมันรู้สึกเต็มตามากแล้วก็ไม่ได้ใหญ่หรือว่าเล็กเกินไปจนต้องเพ่งหรือว่าไม่สบายตาอย่างที่วางทีวีอันใหญ่เนี้ยนัดซื้อมาจากโฮมโปรนะคะตอนแรกอะเรามองหาอะไรที่มันเป็นสีขาวหมดเลยแต่รู้สึกว่าพอมันมีไม้ตรงนี้มาตัดอะมันพอดีกับตัวบันไดของบ้านที่ก็เป็นไม้เหมือนกันเราก็เลยว่ามันก็ดูมีความเข้ากันดีนะคะเนี่ยพวกชั้นเชิญตรงนี้ก็คือใส่ของอะไรใดเยอะแยะมากมายและแน่นอนว่าเรามีกลุ่มเทียนหอมตรงนี้ด้วยนะคะนี่ซึ่งแต่ละวันเราก็อาจจะเปลี่ยนธีมเปลี่ยนกลิ่นในการเอาขึ้นไปจุดอะไรแบบเนี้ยส่วนนี้คือเป็นที่ใส่เครื่องมือช่างมีที่ชาร์จที่ชาร์จแบตเนี่ยหัวไดสันอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้นะคะส่วนอันนี้ก็ไว้เก็บของสารพัดสิ่งเหมือนกันรกมากค่ะปิดไปเถอะแล้วก็มากันที่โคมละลายเทียนนะคะโคมละลายเทียนจริงๆอันนี้เป็นอันที่2ของนัดแล้วเพราะว่าอันแรกอะขามันหักไปหลอดมันก็แตกนะก็เลยซื้อใหม่เลยเป็นน้องอันนี้นะคะรู้สึกว่าการใช้โคมละลายเทียนมีความแบบนุ่มละมุนแล้วก็ทำให้ถนอมเทียนเรามากกว่าการจุดไฟจริงเนาะแล้วก็ทำให้ไม่ต้องมานั่งกังวลด้วยว่าเราดับไฟหรือยังหรือดับสนิทหรือเปล่าอะไรแบบนั้นแล้วก็มีกรอบรูปเดอะนิวยอร์กเกอร์อันนี้เอามาวางใกล้ๆกับทีวีก็มีความน่ารักไปอีกแบบหนึ่งคือนะเราเป็นคนที่ชอบซื้อกรอบรูปมากเพราะว่าชอบเปลี่ยนธีมนะคะก็เลยจะมีกรอบรูปอยู่เต็มบ้านเลยส่วนฝั่งนี้ก็คือจะมีดอกไม้ประดับจอเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็อันนี้เป็นถาดใส่กุญแจบ้านกับกุญแจรถต่างๆแล้วก็มีอันนั้นแอบอยู่ข้างหลังเสมอเลยก็คือเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะถาดอันนี้ตอนแม่มาบ้านครั้งแรกใช่ป่ะแม่ถามว่าใครกินข้าวแล้วไม่ยอมเก็บชามเราก็แบบคุณแม่มันคือของตกแต่งบ้านมันคือแฟชั่นแล้วก็แน่นอนว่ามุมทีวีของเราต้องมีคุณสะอาดด้วยค่ะเป็นเคล็ดลับบ้านเรียบร้อยนะคะจริงๆอ่ะน้องเป็นเครื่องดูดฝุ่นของแบรนด์ Eco Wax นะคะน้องก็เก่งฉลาดคืออวยยศกันเต็มที่เพราะว่าน้องดูดฝุ่นให้แล้วก็ถูบ้านให้ด้วยแล้วมันก็สะอาดมากจริงหรือว่าวันไหนที่เราไม่อยู่บ้านเงี้ยเราก็สามารถสั่งน้องผ่านแอปให้น้องดูดฝุ่นบ้านเพราะฉะนั้นก็คือต้องยกเครดิตบ้านนี้ให้น้องเหมือนกันนะคะส่วนมาด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นกรอบหน้าต่างปลอมที่เรารู้สึกว่ามีแล้วบ้านดูมีความโคซี่มากขึ้นเยอะเลยอะคือมันเป็นหน้าต่างปลอมที่แบบมีดีเทลสามารถปิดเปิดอะไรตรงนี้ได้ตามใจเรานะคะจริงๆรูปภาพข้างในมันก็เปลี่ยนได้แต่ว่านัดไม่ได้เปลี่ยนอันนี้มันจะเป็นที่ติดผนังของอีเกียนะคะที่มันสามารถลอกออกได้แบบไม่ทิ้งรอยอะซึ่งแนะนำมากนี่ปิดไว้เปิดอันนึงก็น่ารักเกรๆไปนึงต่อไปก็จะเป็นมุมโซฟาดูดของเราค่ะ
สำหรับมุมโซฟาดูดอะคือเป็นมุมที่หมอนเยอะมากๆแล้วโซฟาอวยยศเหมือนกันเป็นโซฟาที่ได้มาจากอีเกียนะคะทุกคนแล้วคือมันเป็นสีเบจที่รูปลักษณ์มันดูแบบนุ่มอะแค่มองเห็นรู้สึกว่ายังไม่ทันสัมผัสเลยมันก็นุ่มมากๆแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นผ้าแล้วก็แบบเป็นระบายข้างล่างให้บ้านเราแบบมีความโคซี่มินิมอลอะไรแบบนี้ซึ่งเราชอบมากเพราะว่าเราเป็นคนชอบสีโทนเบจอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าข้อเสียก็คือมันอาจจะทำความสะอาดยากนิดนึงหรือว่าอาจจะเป็นรอยเปื้อนง่ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกหมอนเหมือนเนี่ยอีเกียเหมือนกันทั้งไส้หมอนแล้วก็ปอกหมอนสีแบบนี้เลยปอกอันเนี้ยคือมีประมาณ7 ล้านสีที่อีเกียไปซื้อให้ตรงธีมกับบ้านตัวเองได้เลยแล้วก็แน่นอนว่าน้องคนนี้นะคะก็มาจากอีเกียเหมือนกันเป็นอะไรที่เราชอบมากเพราะว่าเวลาเรานอนดูทีวีก็อย่างเงี้ยแหละค่ะจะแบบว่า จะฟัดน้องอยู่อย่างนี้อันนี้ก็คือเป็นหมีย้วยน้องอะตัวใหญ่มากแล้วคือแบบน้องไม่เป็นทรงน้องย้วยอะซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ารักมากทุกคนคือแบบว่าน้องจะนอนท่าไหนก็ได้แล้วนะก็ชอบไปฟัดนอนดูซีรีส์นะคะเหมือนน้องเป็นขาประจำอยู่ที่โซฟานี้ตลอดไอเทมประจำโซฟาเพราะฉะนั้นก็คือโซฟาตรงนี้จะเป็นโซฟาที่ดูดมากเพราะว่าถ้าเกิดเรานั่งปุ๊บเราก็จะไม่ค่อยอยากออกไปทำอะไรอย่างอื่นเท่าไหร่อยากนั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะคะคือมันพอดิบพอดีแล้วก็เป็นอะไรที่ฟินใจมากๆนะคะกระเถิบมาดูตรงนี้นิดนึงนะคะแน่นอนว่าโซนโซฟาเราก็ต้องมีโต๊ะกลางตรงนี้ด้วยจ้าอันนี้เป็นโต๊ะกาแฟนะคะจริงๆโต๊ะกลางอันนี้มันเคยเป็นสีขาวที่เป็นกระจกกลมมาก่อนแต่ว่านัดเปลี่ยนเพราะว่าเราอยากให้มันมีความสีตัดกันระหว่างพรมกับโต๊ะกลางด้วยเราก็เลยเปลี่ยนเป็นโต๊ะประมาณนี้เนาะซึ่งตรงนี้นะคะนัดซื้อมาจาก Shopee ราคาประมาณ500 กว่าบาทเองอันนี้ก็ต้องรีวิวเลยว่าด้วยราคาที่ย่อมเยาขนาดนั้นน้องก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่คุยกับตัวเองไว้เลยว่าถ้าเกิดจะใช้โต๊ะกลางตัวนี้อย่าค้ำอะไรหนักๆเพราะว่าน้องอาจจะบรูชตรงกลางแบบ นี่ก็เลยใช้โต๊ะกลางแบบแค่วางกินข้าววางของอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้วางของหนักมากนะคะแล้วก็จะมีของกระจุกกระจิกเล็กน้อยก็คืออันนี้เป็นต้นไม้ปลอมจากอีเกียแล้วก็อันนี้เป็นโคมไฟน่ารักนะคะเปิดปิดได้แล้วก็เป็นที่รองแก้วเนาะแล้วก็นอกจากโซฟานะคะก็ต้องมีน้องคนนี้ด้วยจ้าอันนี้เหมือนเป็นโซฟาขนาดเล็กที่เอาไว้ตั้งพื้นนะคะทุกคนความน่ารักของเก้าอี้ตัวนี้นะรู้สึกว่าถ้าเกิดใครเป็นคนชอบติดนั่งพื้นอ่ะก็คือจะเหมาะมากเพราะว่า texture ของโซฟาเหมือนก้อนดินน้ำมันแล้วที่สำคัญคือน้องสามารถปรับระดับได้ค่ะมันจะกึกอย่างเงี้ยคือเราอยากจะนอนเอนอ่านหนังสือยาวไปเลยก็ได้หรือว่าอยากจะนั่งตัวตรงกว่านี้ก็คือมันปรับระดับได้หลายระดับนะก็เลยเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่แบบว่ามีติดบ้านแล้วคือมันยิ่งทำให้เราคอมฟี่มากยิ่งขึ้นและแน่นอนว่าก็ต้องมีน้องกบอันนี้นะคะ Life Friend Collection นั่นเองเป็นหมอนสุดนิ่มทุกคนมันนิ่มมากจริงๆมันแบบฟาบ ชอบนอนกอดน้องตรงนี้แล้วก็ดูหนังไปด้วยนะคะเป็นอะไรที่ฟินมุมนี้คือเป็นมุมที่ฟินมากลืมอีกอย่างนึงและแน่นอนว่าพรมของเราอันนี้นะคะมาจากร้าน IG ชื่อว่า Plain House นั่นเองพรมทุกอันในบ้านหลังเนี้ยมาจากร้าน Plain หมดเลยนะคะเพราะว่าพรมเขาใหญ่แล้วก็ราคาดีงามมากเนาะและอันนี้ก็คือเป็นพรมขนสั้นนะคะก็คือมันไม่ได้มีขนออกมาทำความสะอาดง่ายแต่อีกอย่างนึงที่อยากให้ทุกคนพึงระลึกไว้ก็คือบางครั้งถ้าเกิดเราใส่สลิปเปอร์หรืออะไรที่มันแบบพื้นเรายังไม่สะอาดแล้วเราเดินขึ้นไปย่ำอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นรอยดำๆแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เป็นคนแบบชอบมองอะไรที่มันขาวตลอดเวลาพรมสีขาวอาจจะเป็นหนึ่งไอเทมที่ทำให้เราขัดตาได้ง่ายที่สุดเพราะว่ามันก็จะสกปรกง่ายที่สุดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้มายมากแบบสกปรกนิดหน่อย ดูน้องสิคะดูน้องสิแล้วก็ถัดจากมุมโซฟานะคะเลื่อนมาก็จะเจอเป็นมุมนี้เลยอันนี้เป็นมุมมินิเคาน์เตอร์อ่านหนังสือนั่นเองมุมตรงนี้เนี่ยเป็นอีกมุมหนึ่งที่เฟเวอริตมากๆเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่ปีนี้ตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือให้มากขึ้นใช่ไหมเราก็เลยเป็นพวกชอบตุนค่ะชอบกองดองตรงนี้ก็เลยจะเป็นเซตหนังสือที่ซื้อมาใหม่แล้วอยากอ่านแล้วก็จะเอามาตั้งไว้เนาะอย่างถ้าเกิดหนังสือเล่มไหนที่หันหน้าออกแล้วมันมีโพสต์อิทแบบนี้ค่ะอันนี้แปลว่าอ่านไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดหนังสือไหนที่มันเห็นเป็นปกตรงๆแบบนี้ก็คือยังไม่ได้อ่านนะคะเดี๋ยวจะพยายามหันหน้าออกแบบนี้ให้ได้ทั้งหมดก็คือจะอ่านให้เยอะขึ้นนั่นเองอันนี้แล้วก็อันนี้เป็นล็อกเกอร์ที่ซื้อมาจากอีเกียนะคะคือนะเราเป็นคนที่ชอบอะไรที่ขาวๆคลีนมากเพราะว่ามันเข้ากับห้องได้ง่ายแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันเป็น texture ของล็อกเกอร์ที่แบบ
น่ารักอะมันเราเหมือนอยู่ในโรงเรียนเราเก็บของในล็อกเกอร์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่านัดชอบซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่มันมีฝาข้างหน้าปิดแบบทึบอะค่ะเพราะว่าเวลาเราเก็บของอะมันจะไม่เห็นความรกข้างในคือเอาจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เก็บของสวยงามอะไรมากที่ทุกคนเห็นว่าทำไมบ้านคลีนจังเพราะว่าเรายัดความเละเทะทุกอย่างอยู่หลังฝาอันนี้คือเป็นตู้แห่งความลับเพราะว่าข้างในมันก็คืออิเละเขะขะมากนะคะแล้วเวลาจะหาของก็ค่อยเปิดหาอีกทีอะไรแบบเนี้ยนี่คือเคล็ดลับซ่อนไว้ค่ะ ส่วนลิ้นชักอันนี้ก็คือจะชอบเอาไว้วางกระเป๋าที่เอามาใช้ในอาทิตย์นั้นๆนะคะแล้วก็ข้างในก็จะมีพวกปากกาเทปอะไรต่างๆตรงนี้เนาะอันนี้น่ารักมากอันนี้เป็นแม็กนะคะมันก็จะเป็นพวกไอเทมของน่ารักที่นัดเก็บสะสมไว้แล้วก็แบบตอนไหนที่จะได้ใช้ทำการ์ดเขียนการ์ดส่งให้ใครเราก็จะเปิดใช้จากตรงนี้นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราต่อของจากอีเกียเองมันมีความภูมิใจมากจริงๆอะทุกคนเวลาเปิดเข้าบ้านหรืออยู่ในบ้านกับสิ่งที่เราต่อเองมันก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ทำได้นี่หว่า อะไรแบบนี้ส่วนอันนี้ก็คือเป็นมุมเขียวๆเล็กๆนะคะทั้ง2 อย่างนี้มาจากอีเกียส่วนใหญ่แล้วเราจะชอบซื้อกระถางที่มันแยกออกมาแบบนี้แล้วก็เป็นต้นไม้อะไรนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะคะเราจะได้เอามาแมทว่าสลับกระถางอะไรไปมามันก็จะดูไม่น่าเบื่อเนาะอย่างโคมไฟน้องเห็ดอันนี้มาจากอีเกียเหมือนกันนาดาเซตไฟไว้ให้เขาเป็นไฟอ่อนเพราะว่านาใส่หลอดไฟที่มันสามารถเปลี่ยนสีกับลดระดับแสงเข้าไปข้างในนะคะอันนี้คือคล้ายๆเป็นดิฟฟิวเซอร์นะคะของแบรนด์พรีเมียมอโรมาก็เอามาวางตรงนี้ก็มีความน่ารักดีน้องจิ๋วคนนี้ก็คือเป็นที่ชอบไปกดกาชาปองมา ก็มีน้องคนนี้อีก1 คนนะคะที่ไปกดมาได้ส่วนกรอบรูปอันใหญ่อันนี้นะคะกรอบดำมาจากอีเกียแต่ว่ารูปข้างในก็คือไปเที่ยวเชียงใหม่มาแล้วก็ซื้อติดกลับบ้านมาด้วยนะคะแต่นัดตัดไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่มันก็เลยเห็นเป็นคลื่นรูปอยู่ข้างในแต่ก็ไม่ไม้ค่ะต่อไปเป็นมุมโต๊ะทำงานของเราแล้วค่ะอันนี้เป็นมุมโต๊ะทำงานที่ใหญ่อลังการมากนะคะทุกคนคือนัทเป็นคนที่ชอบโต๊ะใหญ่ๆแบบนี้มากเพราะว่าเวลาทำงานอะคือมันแบบสามารถกระจายตัวทุกอย่างบนโต๊ะได้นะคะแล้วก็ตรงหัวโต๊ะก็จะมีพวกของเล็กๆน้อยๆในการทำงานพวก memo pad space sheet iPad อะไรต่างๆนะถ้าเกิดเป็นตะแกรงสีขาวอันนี้ก็คือมาจากอีเกียนะคะส่วนอันนี้ก็คือเป็นกล่องทิชชู่ที่เป็นรูปบ้านมันสามารถเปิดอะไรอย่างนี้ออกมาได้น่ารักมากเลยแล้วก็ดูเข้ากับบ้านมากๆนะคะแบบนี้แล้วก็นี้คือเป็นบรรดาสารพัดสายชาร์จแบตนะคะขอบอกเลยว่ายิ่งสายอยู่ใกล้ตัวในการทำงานมากเท่าไหร่ยิ่งฟินและสะดวกมากขึ้นเท่านั้นนะก็เลยต่อสายจากข้างล่างที่ยุ่งเหยิงยุ่งมากแบบนี้นะคะมันจะได้เอามาชาร์จอะไรตรงนี้คือได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็มีเก้าอี้ตัวนี้มาอีกอันนึงด้วยมันจะเป็นตะข่ายน่ารักแบบนี้มันก็จะทำให้บ้านเราดูเป็นคาเฟ่มากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็มาจากอีเกียส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆในบ้านเราก็คือจะมาจากอีเกียทั้งนั้นเลยนะคะนี่อย่างเก้าอี้หมุนๆอันนี้ก็มาจากอีเกียนะคะทุกคนแล้วก็มีตัวเบาะรองหลังตรงนี้เนาะเอาไว้นั่งทำงานถ้าเกิดสมมติว่านัดลองนั่งทำงานแล้วก็เวลามองออกไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นวิวประมาณนี้นะคะก็คือเป็นวิวบ้านสุดน่ารักของเราเองแล้วพอกระเถิบจากมุมทำงานนะคะก็จะมาเป็นมุมตู้ตรงนี้นั่นเองหน้าแปลกที่ตรงนี้เป็นแบบตู้โปร่งไม่มีฝาปิดเลยเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าเราชอบทำอะไรให้มันมีฝาปิดแต่ว่าก็ถ้าเกิดมันทึบเกินไปทั้งว่ามันก็อาจจะดูไม่โปร่งนะคะตรงนี้มันก็เลยเป็นโซนที่เป็นตู้เป็นชั้นวางโปร่งเนาะแล้วก็นัดพยายามที่จะเอาของมาวางแบบกระจุมกระจิมเล็กน้อยอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็คือจะมีกระถางต้นไม้ที่เหมือนเดิมเราซื้อแยกมานะคะอันนี้เป็นดิฟฟิวเซอร์นะคะส่วนนี้ก็คือเป็นบรรดาการ์ตูนอะไรของนัดทั้งหลายที่เอาไว้เก็บอ่านมี AirPod อยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นการ์ตูนอีกแล้วจ้าส่วนนี้ก็จะมีเครื่องปริ้นด้านล่างนะคะแล้วก็เป็นที่เก็บของอะไรต่างๆแล้วก็ด้านล่างก็จะมีกล่องสีเบจแบบนี้ด้วยเราก็จะแยกไว้ว่ากล่องนี้สำหรับใส่อุปกรณ์เกี่ยวกับ iPhone นี้ใส่เอกสารอันนั้นใส่พวก accessory นะคะมันก็เป็นกล่องแห่งความลับเหมือนกันเพราะว่าข้างในก็คือของเยอะแยะมากมายอยู่ในนี้นะคะนี่เก็บไว้ส่วนอันนี้มันจะเป็นชั้นเตี้ยๆแบบนี้นะคะแล้วก็เอามาเก็บของเหมือนกันนี่แหละเพราะว่าเห็นว่าระหว่างช่องตรงนี้มันมีพื้นที่เหลือเราก็เลยเอาน้องคนนี้ใส่เข้ามาแล้วก็เป็นที่วางเครื่องดูดฝุ่นไดสันตรงนั้นด้วยเพราะว่าแบบมันแทบจะไม่เห็นเลยส่วนด้านบนนี้คือเป็น Lego Vespa ที่นัดต่อเองนะคะสุดจะภูมิใจแล้วก็มีกระเบื้องบ้านตรงนี้ด้วย
คือจริงๆอะตั้งใจว่าชั้นบนตรงเนี้ยจะเอาเลโก้ที่ตัวเองต่อมาวางนะคะแต่ว่าเพิ่งต่อนั้นเสร็จอันเดียวก็เลยเดี๋ยวก่อนรอก่อนเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มนะจ๊ะแล้วถ้าเกิดเป็นมุมตรงข้ามกับโต๊ะทำงานนะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเองค่ะก็คือแบบเป็นห้องน้ำแขกชั้นล่างสุดนะคะตรงนี้ส่วนพัดลมอันนี้ขอบอกเลยว่ามีความมินิมอลสูงมากนัดไม่แน่ใจว่านัดซื้อมาจากไหนน่าจะโฮมโปรบ้างแต่ว่าเป็นของแบรนด์นี้นะคะคือน้องเขามินิมอลมากจริงๆที่ซื้อมาก็เพราะมินิมอลเลยค่ะแล้วก็พอถัดจากห้องน้ำตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้องครัวแล้วค่ะคือห้องครัวพื้นที่น้อยมากจริงๆเล็กแค่นี้เองนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำอาหารอลังการมากอยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วก็อยู่ตัวแล้วเนาะเราชอบมากตรงเนี้ยที่ข้างบนของบ้านมันเป็นอะไรที่ปิดทึบแล้วก็มีหลายช่องข้างบนถ้าเกิดนัดเปิดมาทุกคนก็จะตกใจนิดนึงเพราะอย่างที่เราบอกความลับของการจัดบ้านคือยัดเอาไว้อยู่หลังตู้นะคะอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นตู้ของบรรดาแก้วอะไรต่างๆนะคะมีทั้งเป็นชั้นบนชั้นล่างแบบนี้อุ้ยตู้นี้ก็คือจะเอาไว้ใส่พวกแจกันดอกไม้กล่องอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ตู้ฝั่งนี้ก็คือจะเอาไว้เก็บพวกบรรดาของก็เก็บของเหมือนเดิมนั่นแหละเนาะก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วอันนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟนะคะลงมาก็จะเป็นที่ใส่ของอีกจริงๆนะคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะมีอะไรปิดสักหน่อยอันนี้ก็จะเป็นพวกบรรดาน้ำยาเช็ดถูดับกลิ่นอะไรต่างๆนะคะแล้วก็โซนนี้ก็คือจะเป็นเตามินิสำหรับการทำครัวอะไรต่างๆเนาะเปิดไฟอะไรใดๆได้นะคะแล้วก็ที่บ้านนี้เนี่ยเตาเขาจะเป็นเตาไฟฟ้าให้ก็ค่อนข้างสะดวกทีเดียวส่วนอันนี้ก็คือเป็นเตาอบที่ได้ใช้บ่อยๆนะคะเป็นเตาอบของเสี่ยวมี่เนาะแล้วก็มีที่แขวนพวกเครื่องปรุงอะไรต่างๆแล้วก็เป็นโซนของการล้างจานนะคะและใช่ค่ะทุกคนจะเห็นว่าเรามีพวกบรรดาแก้วต่างๆหรือจานต่างๆที่เป็นสีสันน่ารักเยอะแยะไปหมดนั้นน่าจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมพวกเครื่องครัวที่มันเป็นสีน่ารักนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราล้างจานแล้วเอามาตากก็คือจะเป็นอะไรที่สีน่ารักกะมุกกะมิแบบนี้มากๆเลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะอยู่ใกล้ๆซิงค์น้ำแล้วก็มีต้นไม้เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับห้องครัวของเราเล็กน้อยเนาะส่วนอันนี้ก็คือเอาไว้เก็บพวกกาแฟเครื่องปรุงอะไรต่างๆของนัดนะคะรวมถึงตรงนี้ก็คือเอาไว้เก็บถุงขยะแล้วก็อันนี้เก็บพวกกระทะอะไรต่างๆส่วนอันนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานที่เก็บจานข้างในตรงนี้อีกทีหนึ่งเนาะก็ชั้น1เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูชั้นลอยกันจ้านี่พอขึ้นมาจากข้างล่างนะคะก็จะมาเจอแบบนี้เลยค่ะคือจริงๆอ่ะนาดาตั้งใจไว้ว่าชั้นเนี้ยอยากให้เป็นชั้นอ่านหนังสือนะก็คือเอาหนังสือมากองสุ่มกันข้างบนเยอะๆแต่ว่าก็ไม่ได้ทำนะคะแล้วก็กลายเป็นชั้นลอยที่ค่อนข้างโล่งแบบนี้เนาะอย่างนี้ก็คือแบบนัดมีเอาทีวีมาวางอันนี้ก็เป็นทีวีของ Samsung เหมือนกันนะคะเป็น Samsung The Slip เนาะเขาจะเป็นน้องขาตะเกียบที่มินิมอลแบบนี้รู้สึกว่าเป็นทีวีที่มินิมอลมากอ่ะมีต้นไม้ปลอมอีกแล้วจ้าต้นไม้ปลอมบ้านนี้เยอะมากนะคะเพื่อเพิ่มความเขียวขจีให้กับบ้านหลังนี้เพราะว่านัดเป็นคนที่ปลูกต้นไม้ไม่รอดก็เลยต้องพึ่งอะไรอย่างนี้หลายต้นเลยอันนี้ก็คือจะมีชั้นวางของด้วยแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะวางอะไรดีแล้วก็เป็นมินิโซฟาตัวเล็กๆนะคะอย่างอันนี้เป็นโซฟาบินแบ็กที่สั่งมาจาก Lazada เนาะพรมเหมือนเดิมว่ามาจากร้านเพลนนะคะพรมเขาน่ารักจริงพรมอันนี้ก็เป็นขนสั้นเหมือนกันแต่นี้ก็คือจะมีลายเพ้นออกชมพูน่ารักนะคะก็เลยกลายเป็นว่าชั้นนี้เนี่ยส่วนใหญ่นัดใช้ออกกำลังกายแบบโยคะพิลาทิสอะไรเบาๆที่ออกตามคลิปได้นะคะแล้วก็อย่างฝั่งนี้ก็คือจะเป็นบรรดาชั้นเอาไว้เก็บของนั่นเองตรงนี้ก็คือเป็นบรรดากล่องที่นัดไม่ยอมทิ้งสักทีไม่รู้เหมือนกันว่าเก็บไว้ทำไมแต่ก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะแล้วก็มีพวกต้นไม้ปลอมดอกไม้ปลอมเสื่อโยคะแต่รู้สึกว่าเป็นมุมที่วางชั้นตรงนี้ก็น่ารักดีแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดเป็นห้องแห่งความลับเหมือนกันรู้สึกว่าบ้านที่มีชั้นลอยหรือว่าบ้านที่มีโถงสูงอะไรแบบนี้ทำให้มูดในการทำงานมูดในการอยู่บ้านมันฟินมันดีมากๆเลยเพราะว่าทุกครั้งที่เรา
ลงมาจากบ้านตอนเช้าอะมุมที่เราเห็นก็คือเดินลงไปมันก็จะเห็นเป็นแบบเนี้ยทุกคนเรารู้สึกว่าบ้านเราเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากรู้สึกเป็นบ้านที่แบบหายใจหายคอสะดวกมากเลยอะจากตอนแรกที่เราก็เป็นคนติดบ้านอยู่แล้วแต่ว่าพอยิ่งได้มาอยู่บ้านแบบนี้โถงสูงแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกยิ่งติดบ้านเข้าไปอีกนะคะอย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้นะคะมี3ชั้นครึ่งอันนี้เรารีวิวกันไปแล้วชั้นครึ่งแต่อีก2ชั้นบนเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนเนาะก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้นัดด้วยนะคะแล้วก็พิกัดของต่างๆก็คือนัดจะแปะเอาไว้รัวๆใต้คลิปเหมือนเดิมเลยเนาะใครอยากแต่งบ้านหรือว่าปรับมุมห้องก็คือลองไปเช็คด้านล่างได้นะคะหวังว่าจะ enjoy กับการอยู่บ้านมากขึ้นนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย